ดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เราเอาเมนูง่ายๆมาอีกฝากกันอีกแล้วนั่นก็คือเมนูปีกไก่ทอดขิงค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะแรกนะคะเราจะใช้ขิง1 แง่งค่ะเทียมค่ะพริกไทยดำนะคะด้วยดอกเกลือนะคะละเอียดเลยนะคะเพื่อที่จะเอาไปหมักค่ะเดี๋ยวเราจะไปหมักกับปีกไก่บนกันนะคะเดี๋ยวเราจะหมักปีกไก่กันค่ะค่ะทีนี้เราก็จะใส่นะคะในส่วนของที่เราตำไว้ก่อนเลยนะคะแล้วเราก็อย่าลืมนะคะใช้ขิงซอยนะคะเพื่อที่จะจัดเสิร์ฟด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะต้องทอดขิงซอยก่อนเนาะนี่นะคะมันก็จะได้เส้นอย่างนี้นะคะแป้งทอดกรอบคีโตนะคะน้ำซุปนิดนึงขยำให้เข้ากันค่ะแล้วก็พักนะคะในส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะประมาณ30 นาทีนะคะถ้าอยากที่จะให้มันเข้าเนื้อเยอะๆนะเพื่อนๆก็ใช้ซ่อมนะคะจิ้มลงไปในตัวของไก่นะถ้าเกิดใครแบบว่ามันอยากให้เข้าเนื้อเยอะๆเลยแนะนำนะคะต้องทิ้งไว้เป็นคืนเลยนะคะขั้นต่ำคือ30 นาทีนะคะแล้วจะได้ไก่ทอดนะคะขิงนะคะที่อร่อยแล้วก็อุดมไปด้วยคุณค่าทางสมุนไพรนะคะค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำมะพร้าวในการทอดนะคะเราจะทอดนะคะในส่วนของขิงซอยก่อนค่ะขิงซอยนะคะเราก็จะทอดนะคะให้มันกรอบๆนะคะเพื่อตกแต่งหน้านะคะเดี๋ยวพอขิงเริ่มกรอบสักนิดนึงเราก็จะใช้นะคะในส่วนใบมะกรูดด้วยนะคะใส่ลงไปนะคะสมุนไพรจะเยอะมากๆนะคะให้มันกรอบนิดนึงนะคะเอาละค่ะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะทอดเราเริ่มตัดกรูดกันนะคะคุณได้ทานแบบได้กลิ่นมากนะคะเอาละค่ะทำการทอดไก่ลงไปนะคะค่ะทีนี้เราจะเสิร์ฟกันนะคะเราก็จะเสิร์ฟนะคะด้วยไก่สมุนไพรเรานี้แหละค่ะแบบง่ายๆกันเลยนะคะจะกินกับเมนูอะไรก็อร่อยนะคะมันจะมีขิงนะคะออกมานิดนึงเห็นไหมนะคะเดี๋ยวเราจะโรยนะคะด้วยขิงนี่เลยค่ะไปแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆนะคะนั่นก็คือไก่ทอดนะคะปีกไก่ทอดนะคะเขาเรียกว่าปีกไก่นะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆนั่นก็คือปีกไก่ทอดนะคะขิงนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ